มันก็อื้อติดเนื้อในต้มไว้แล้วมันก็เอาให้ไปนะเขาใส่ว่ามังไอยานางไอหน่วยเบยปุ๊บเลยกันบวกปุ๊บเลยกันทำเองก็คัดมีเครื่องมือข้าวเจอคุณแม่บ้างมาเนาะ